ยาถึงนั้นบ้านเดียวจะถูกเป็นบ้านบานนี้ของมันเดือดที่มีความคิดว่าไหนนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนิกายะสุขายะเวทันตาลักขะกังโลหิยะยิเรอายะติกานาคัตมะสาภะเยปายะสัพพิสาโรราสัพพิสาทั้งหลายอันว่าสัพพุทธเจ้าแห่งเอาอันตัสสะมุตยันการเป็นฟ้าแดดและภพษาอันตะโลอันบ่มีผู้ก่อนผู้บัดเดือดลำเดือดตัวใดด้วยคุณธรรมมันจะพาอัตตาปัญญูอันโหดยังโหดก็ทำมันก็หลอเจตตุอันยันเจตนาเวทนาชาตาการงานทำคือเวทนาญาโลกินาสถายาเพื่อให้เป็นประโยชน์นาสาพสัตตานันแก่คนและเทวดาแก่พระสัตทั้งหลายตามวันโลหินิยาดีเรศแด่พิงำโลหินียานิกานังยังโมแห่งกาติกาพิมาปายจิโกเรนุตินอมตระสานยันวัตตะแมนิปันติโยรากาตะชาจิกาตาภิกขุกตาในกาลยานันวัตเยสหัสสะกินาวัตวะปาริปุตโตอันวรันตายเจ้าสมมุติส่วนเวทของแล้วพุทธิตุบทุนขาภวันตังยังสัพพัญญูจาวะปัญเจยังลงกาไว้สัพพัญญูจาวิโรปทายานังเหตุแก่ดีมานายินาวัตถุทั้งหลายผู้ใดมีใจอยากได้ปาตนาวราตุนาไว้นาภูเรตวาบุญญาไว้นุภพโลกังแยนางนันมหาวิสัตราจาโรอันนี้ให้โดยเกินกิยาภูริบูชาอันมหาแลก็พันธุอันดุมิให้ตั้งใจฟังเนียนตั้งใจยิ่งฟังเอาด้วยตนก็ดีจิตปาทาเยตังปาโกนิตังว่าได้สันได้เห็นได้หันตาไว้ได้สร้างไว้โลกโลกในบุญญาได้อาภัมจงเขาถึงกันในว่าเป็นมันถึงใจด้วยใจใจกันตัวดีเวทให้ตั้งโมทนาเดชนาไว้เป็นมันเป็นก้อนตัวนี้พระนันตาบาลานสมจริงบริสุทธิ์นี้ก็จะได้มีเป็นจิตใจก็กาเลปะกวานาสัพพัญญูจาวะหากาวายิเกมิภิกขเวสานัตการปุญญาทิสักการันตุลาภิกขุทั้งหลายยิจิจิภุกรานุอาภุกราภูใดผู้เนืองเหลือทั้งหมดอัตตะสังโฆญาปฏิจิตสักการังอาหังเทวานัมมาแล้วเนี่ยจากสักการะเป็นเขาก็ปันตุอันตุจิคือว่าปันตุปันของจิตปันของในดอกไม้ทุกทีก็พันเขาก็ได้เขาพันกว่าเดือนพุ่งพันกว่าใดได้พุทธะเลยพุ่งโลดตั้งใจมุ่งมั่นแก่กายอย่างนั้นในเพียรในเชื่อและอ่อนน้อมน้อมน้อมว่าด้วยใจนุ่มนุ่มที่อยู่ตั้งไว้นั้นว่าอยู่และความเขายังหาเวทสันตราชาหลวงว่านี่ไอ้เดียวนี่วันหนึ่งวันเดียวจะกายแต่ประมาทด้วยกายวาจาใจเย็นสัพพะทิฏฐิสังขารตะระกัมมาคัปปนาคัมมะเดชะมุรานะเมียบุคคลทั้งหมดทุกข์ใจเอ๋มาเอ๋โอเตวันสีมุลาวิสัจจิกะตะวะสัตตะนันเยเตติวันไหนวันเดาเป็นวันที่ใจก็ไม่ได้สุดาลาวิสัจเจ้าวันนาบุเตติเมตโยพุทโธมาภุสัจเจ้าสุวามิไตปะกะเตติวันเรนเดมาโลธรรมยังมีความทุกข์มีความบัณฑิตาว่าผู้คนทั้งหลายรวมทั้งไปทั้งนี้ก็ยังได้อยู่ที่นั่นโดยกำลังมีมาที่เดินทางไว้ตามมาเจตนาในคือความมีอะไรเป็นเดียวมีกระนาลงมาไหลผู้ใหญ่ก็จะเห็นว่าผู้นี้ก็ว่าได้รับพอเดียวได้บุญญาปัจจามาลายังนั้นตัณหาที่ยึดข้าท้าไปมันนิสันนั้นนั้นตัวอะไรเมื่ออันเป็นการก็ทุกมันกระปราบไปด้วยกาถาทั้งหลายสามสิบเจ็ดกาถาเดชนาว่าบุญทั้งหลายผู้นั้นจำเนินทางตัววัดไปมาในวัดตาตุนสารอัปวาโวปาจันติเทียนนอกจากใดเกิดในกำเนิดนั้นเป็นข้าวปัญญาและความภูมิก็ขอมาคำมวลมาพบทุกที่โยตาตาตาเกนุองค์ลาตินาที่จะบวชมาเป็นโลกอมเป็นบริวารสัพพะภเวในชาติทั้งมวลอันจะเกิดมาภายหน้าปุญญาได้เหลืออรหันตาตัวเกิดในสำนักพระเจ้าเมตไตรโอกาสทะเลเกณฑ์ว่าคนทั้งหลายผู้ใดปฏิเวทว่าเลย
อันว่าวัตถุนั้นนั้นจะมีจำนี้ก็จะเปิดผลจิตทั้งแก่แก่บุคคลทั้งหลายผู้นั้นใดอย่าดีดีขาอย่าดีดีกับทั้งใจมาบุรพันภาวะทั้งยังเวียนวัตถุของอันนี้อาสาภาพุทธกรรมกราภาภักปีนิยปีแม่ได้รู้ใจก็มีใจเนี้ยได้คนกระทำการก็ยิ่งไปได้ก็ผู้ที่มีใจอ่อนน้อมและอ่อนหวานก็บอกไปด้วยความหวานปฏิบัติทุกเมื่อสถานที่เที่ยงยอมคือปล่อยคำกระทำจิตอันโดสัพพะโภคะอันว่าเขาขอบริบูรณ์เกี่ยวเวทเป็นธรรมแต่แหวนเงินคำบุญที่ว่ายอมจำเริญบุญที่มั่งมีเป็นมาเกี่ยวตากันว่ายุทธากันว่าใจจะตากันเป็นคนเยี่ยมว่าถึงยุคก่อนว่าเดี๋ยวผลมาเกิดในกันกว่าเรื่องดาวถึงตาอันว่ามีสติว่าจะเป็นมาความว่าจะได้สวดสมบัติบุญในเมืองว่าได้ไปหน้าบุญโกลุยอันจีว่าจะเป็นมาบอกว่าเกี่ยวอริยวิสัยพุทธเลนี้ชนะว่าบุญทั้งหลายบุญใดว่าจีกายสวาพิกัดโลกีได้หาเขาเดียวเดียวบุญญาหิมาวดียาตัวจิตตะตาปริมาณีเทียนกันด้วยหิมวันนั้นประกอบไปด้วยคาถาทั้งหลายด้วย34ประการคาถาดีนะอันว่าคนทั้งหลายกันนอนและยิ่งได้ผลอันอาวัตสันตาอยู่ในปเจดีใดอยู่ราชิตาอันตะโลอันเทวดาอินโพนุมายนาโหนาตาภะเวตวามิอาทิยานาโลไปบ่ได้ตะวันตาผีแม่นได้ดูเมียบ่คุณมีวัตถุก็ขอก็เพิ่งให้ทุกสิ่งที่ต่างกันมีหัวป่วยนะที่ต่างกันมีหัวป่วยกรรมกะทำตามกรรมอันมาแล้วดวงตาแผ่เมตตาดีเดียนปาแผ่ไปไกลจุดวิสัยที่อยู่อันจิตวายอมพยาโตตั้งมวลบาหูโคกามีเขาของเงินต้นนำมาปาหัวมีผู้มีหกงามหาเดียนทุกทีอย่างบ่ได้ด้วยว่าจารันนาทีเดียวใจแย้มงามมาแย้มปาบ่หาปาคนงามบ่หาทุกงามอยู่บนที่เร่งพิตาตาลงกามาตาลงมวนมาม้วนตำตาลงโบราณผลสุนทรภิพรราคานาวิเศษนาคาแก้มเงินจีมหากรรมานิพิมงสาลีคนบางคนโยธาอันมาเวลาโมจพัดโยตุอาสายิกนาว่าบุญทั้งหลายผู้ใดกันนั้นถ้าผู้จันทร์ลงจีบริหารเขาเร็วเร็วได้ท่ากันดีนาวัจิตาเทวคาถาเปรมานิจีนั้นกันทุกวันท่านนั้นก็บอกไปโดยคาถาต่อไปเก่าว่าคาถาจีนาว่าคนทั้งหลายผู้นั้นอารุสังข้าพามีคำปรารถนาโคตรพรต่อไปมาบุริยุตังปัจจคาถาเป็นผู้คนผู้ปัจเกิดได้ยันตาอะไรเกิดในกำเนิดใดจุดนี้น้องมีอยู่ที่พระโพกามีก็ผลกันไว้พวกเป็นดีมีภาวนาปีนิการนิสัญญโยปีดีโยดีกิจนังกินนจีเป็นเดียวไปมาก็เป็นดีมีลูกเมียต่างมาราชาล้วนว่าคอยดีทุกสิ่งอาทิกาลาตัวพามานาสาสัมภาวะบ่มอนใจเกิดเป็นตุนตัวกาจนนานันจักเลยก็จะตาพิอันไปในที่ใดๆว่าที่ผู้กิตวาอันคนเทวดาอาวุธาดุมาตมิตายามาวิเป็นที่สุขาภิอันตัว วิตาทานของหลายยุทธาทันรักษาแต่ศาสตร์เป็นคนในป่าที่ทุกข์ก็รู้ได้ผลมาเกิดได้ทันป่าเลยดาวันสามังคมอานุภาวิสัตติวัฏว่าได้สวยชมวัดเป็นอันมาถูกตัดถึงหน้าอาคามิสัตติก็จะได้มาบอกไปเขาอริยมีใจพุทธเลเยเกนาบาคนทั้งหลายผู้ใดได้อยากเป็นผู้เยี่ยมยิ่งกว่าในหาเขาเดียวในพุทธศาสนาปัญญาภาวะโตนี้นั่นกันว่านาภาเวนันมาบอกไปเลยคาถาทั้งหลายนั้นเกี่ยวกับคาถาเดียวแล้วพุทธะเลยเป็นพระโตโตก็ไม่ทุกเยียนเวียนเจ้าเจนาว่าคุณทั้งหลายผู้นั้นเทวา
ดาทั้งหลายเมื่อมาพุทธมาก็ได้เกิดมาเป็นคนก็ไปเกิดตัวคนทั้งหลายก็มีแลมีตาปัญญามีปัญญาอันตาคนเจียบแหลมตุวิตาตานามีเขาของบริสุทธิ์มีลูกเมียคุณกาสาเสื่อมใส่ยาติกาพุทธะก็บริสุทธิ์ที่ไปจากก็เปลี่ยนสีเพื่อเกี่ยวกับเทวดาตุญาตาจังกิตาบาปาอันขวาอันตัวหัวยิงตัวปากการยิงไอ้ได้จะยิงกับจะมียัวยิงเป็นปัญญาบาปโลกาลอยโลกาจาอนุภาพาจึงกันตะโพวันที่กนาบาพุทธหลายผู้ใดกันอิจวาพิจารณดีกว่าจะขอเดียวในพุทธะเอกุตานันติจินูยุจะกะปะปังนันตันติวาจุตกามิกาตาจิติโกปะกาตาพุทธะด้วยดอกไม้แด่แผ่นป่าไว้เป็นรุ่งแด่ผู้ใจแด่รุ่งแด่ผู้แผ่นใจเตียนนั้นใครเก็บดอกเอาพันกันก่อพุทธะที่กันนาว่าคนทั้งหลายผู้นั้นว่าสังฆราชาเดียวไปมาหลายตาเที่ยงน้ำไหลเกิดในตะคุณน้ำมีหมายมาหลายด้วยหนอด้วยคอยกายิ่งใจเมื่อควยคนกระทำอันแห่งนี้มีพิธามันตาพ่อแม่ตาอันเห็นให้เอาไว้ในเยื่อหลวงทุกรามีเมียถึงปัดก็ออกไปเลยหายถึงใจดวงเยหาก็มีเมียดีทุกแห่งมีพิธาเยตุอาคำทุกข์ใดไปนาจะเคยเห็นหน้าพระเจ้าว่ามีใจยิ่งหน้าว่าคนทั้งหลายผู้ใดปฏิฆาหิตว่าภิกขุเจนติโกฏาเขาแล้วแต่ผู้ญาณยังมีสันตระปัจจุบันยุทธภูนปัญญาจะรักษาคาถาวิจิตรนาวิจิตนาไปด้วยคาถาสามที่ผ่าประกาศาจิตนาว่าคนทั้งหลายตั้งมาได้ได้ผู้นั้นพิจารุกาญาตินัตติตาภิกขุมีกำมินเชื่อดวงดวงวิญญาณดวงบุญนานหมอมีวอนิว่าพอดีบุญนาพวกข้าเราคนกันบริโภคอาทิตย์ไปด้วยยาหวังไหลได้กาไหลได้ตามมาทำในบุญทางในบุญเมื่อป่วยมุนในบ่อกาลมาบาปะหูปะดาวิกามีหัวสวนของพวกพิจารุมาของหินมีในสวนลุที่ยันเด็กหวนกับต้นสาพังบางบุคลาที่ได้กานำบาปไม่มาทุกเย็นอาพรคือว่ามีท่านคนทุกข์ในนามสุขังฟังพิจิตสุขลาพุทธกานาตามีลูกเมียปุริตนาคังไว้ขาภูมิละเห็นอยู่ไว้ใจว่าเป็นดีทุกสิ่งกัดตัวมาไปมาเจนตัวหากะได้ยินหาไปก็หูก็ว่ามีใจพุทธเลเยนาว่าคนจำของผู้ใดอันดีอภิปุริติก็จะเขาแล้วแม่พุทธะอธิติพุทธะกาตามหาวานีนั้นกันตัวมหาพุทธังขุนกุปัตตะกาตาคนด้วยบทบาทกาตาแต่ทิตาทิวาเลี้ยบุญญาด้วยจารันตามาละมันมาเทียนทุกขาเป็นปาทุนใจเขาลำน้ำแผ่นดินควรดีขณะว่าคนทั้งหลายผู้อ่านกายใจตาในเวลาเอาคำเดินทุกเย็นตระมาจิสังยุตตาเป็นอันประกอบไปด้วยกองเก็บผ่านเมืองหมดวันและในงานนี้มีสามมิติทุกแห่งปล่อยไปแก่เป็นขันกับพันธ์ของผู้รอมีรูมาทุกหลายเหลือหลายผู้มาดูโรด
เยนะพระพุทธหลายผู้ใดสมาทานนาภิผู้กินจีก็ได้หาเขาเดียวแต่บุญญาภาภากุมาลาภาพังสัตตะกะตาปิมานิตังยังเวทสารวัตถิวากุมานันตุภะกะตาดวงานสัพพัญญุตยันดวงวิญญาณเดชนาโดยกาตาถึงหอยและผู้เจ้าเลยเครื่องอาภรณ์เป็นพาเราไม่เที่ยงตัวใจพ่อหายน้ำกันเขาพันก่อนตัวในสันเดียวเอาสัญญาก่อนเอาสัญญาก่อนให้ได้หอยทุ่นกระดาษและทุ่นใจแห่งเครื่องพุทธะไว้ฟังเทศนาว่าคนทั้งหลายผู้นั้นอาวุธธรรมาปาริสุทธิสาเป็นใจว่าผู้บัณฑิตทุกท่านในบุญญาอังการอันเกิดมาหลายศาสนาก็มีสันติก็จะได้ระงับสัพเพสปาปัญญาบาปและเวรในอย่างเดียวในสันดานพระผู้บุญญาเดียนเหนือไปผู้มีบุญแก่เอาของมากันดีอาจารย์โคนามิสามีมาเปิดกันมาเพียงตาปัญญาที่มีความสวัสดิ์ทุกสิ่งมีอย่างมีความเป็นสบายผู้จะกรรมการมีลูกหลานเห็นคนจะว่าว่านั่นอยู่วันนั้นมีเขาเปียเขาหลานเงินถ้าผู้ใดมาหาถามก็ต้องมาเปลี่ยนพอหมดที่ตากันว่าตายจากนั้นเป็นคนอยู่ว่าจะที่ก็จะแล้วบุญเนี่ยเป็นสังวาเรียเราวันนี้อามิสจีก็จะเป็นหน้าของพระเจ้าอาโอยเรืออะไรไม่ใจเป็นใจดีนะว่าคนหลายคนหลายกันนะพวกบ้านเขาเลยยิ่ง บัวเนี่ยเขาเรียกรู้ทางถามมันดีกับฟังสิ่งที่หลายคนจะมีความไม่ยินดีที่มันไปที่บอกให้รู้ว่าไปหน่อยสัญญาณเลยมันไม่ร้อยกูจะมีไม่ร้อยกินไม่ร้อยไปสัญญาณไม่ร้อยกุลาอาจารย์ละอะไรอันเยี่ยมตัวงานผู้มันออกมาผู้ฟังน้ำมีแต่ทำให้มันได้มีใจเย็นว่าทำงานตัวละด้วยใจตัวละตัวละและตัวละเดี๋ยวเราจะเอาไปทำเอาตัวละก็ยุ่งอยู่ในการวัดมันดังรู้เลยมันดังรู้เลยเพราะว่าอยู่ไม่อย่างนี้พวกรถแง่แล้วหรือไม่ร้อยไปดูดกันพูดจะเลยแค่มาเอาน้ำมาดูดเย็นแต่ทุ่งก็ไม่ได้ทุ่งใจที่ทำการคาถาที่นาว่าทุ่งอะไรทุ่งนั้นว่าทุ่งละพักละพาเลยละพาสักการะก็มาปัจจัยเลยมายอมพระพุทธวายโยมพระเจ้าสาบริวันผู้ยิตากันแต่บุญอันว่าบุญที่ว่าทั้งหลายว่าบุญญาบุญญาบุญญามีเพียงผู้นี้จิตสะอาดทุกขุนกาพันอามีอยู่ตะวันเย็นหากระดาษในก้อนยักษ์ก็ได้วัดแห่งเขาเห็นแม่เจ้าที่นำที่นาบุญหลายบุญกระดังมีเด็กอนุภาพอนุภาพไปนาแทนโมนากะได้นาไปเขาอยู่ว่าอย่างไรดีนาว่าคนทั้งหลายผู้ใดอาดียมาพูดกันอนุจีก็จะเอาแล้วบุญญามาลาจะไปบุญละตาเจตานิสิกาตาบุตรยันจันทวามาตะกะโอไปเบิดตาบุตรโอปะกะตาและบุญกะโนบะมา
ปฏิปัติเป็นบาและทุกใจคุณกระดาษใจแก่ปัญญาในประมาณท่านนาแดงนาหากัดเห็นนาดังนามาทำปัตนาภูมิพวกข้าถึงหน้ามีกฎของมาอย่าที่ขาพิมพ์ของนารวมหลายพระหมูตัดที่ตัดสาธรรมกาลาลุกาพระหัวไปยิงไปตายแด่คนกระทำนั้นมาแก่สมาวันไว้เป็นกุลาคุณลายิ่งใจเหลือเกินพอแค่พอพาไปทั้งหลายทุกท่าแต่ประกอบไปด้วยอย่าดูบุญอาเสนาที่นำพวกมาประกอบความเป็นบริวารเดียด้วยดุริยาดุติอาภัพการบาปุริสันติวจะไปลุมาขออันขอรันทัตุพิเศษจงพันเดปาวิสัยบุญจะได้ยิชนะว่าคนทั้งหลายคงได้กินตลาดที่ผู้ผิดนี้วริหารเขาแล้วผู้การสติสกัดตาปริมาณีสังยังสันติวจะกติยาตาตาตามที่ผู้ประกาศตาและผู้การโดยขอด้วยด้วยไม่พอถูกปฏิไรตามเยียนเดียชนะอาคุณทั้งหลายผู้นั้นจะพระผู้ก้าวมาในญาณนั้นเกิดในเดียได้มีเราหวังกันบริโภคกันมันถึงนั้นมาตอนนี้เมื่อจะเมื่อเยอะเยอะบาเครื่องประดับประดาจานมาและมัวเพื่อจะหลุดเก้าอี้ชีวิตไอ้น้ำขนาดเป็นเดียตาทั้งตามมันมามีลูกเมียก็มีผู้หญิงอาดูดีว่าใดดูดีดูเขาว่าใดจะนำพระหูพระติกามีอธิกาพิหัวมาเพื่อตอนขึ้นโดนเตือนยินดีไปนาพุนจะเห็นนาพระเจ้าคือว่าไม่ได้บุญจะได้ดีชนะอันว่าคนทั้งหลายผู้ไหนการนั้นตาอันต้นแต่เทอันปฏิบัติดีก็ได้นาพระเจ้าจะนครจะเมืองอันตัวนครปฏิบิณฑบาตเป็นอันตัวเวชันวันทันอันตัวกันนครอันมีกิริยาไปด้วยตาตาดินเกิดประกาศาและผู้ท่านไปขอที่เกิดผลเติมตามดอกไม้น้ำเต็มไปแดงไม้แก่ที่แก่แดงไม้เป็นความแก่นป่าตอนน้ำตะเมื่อเทียนผัวอาเป็นการปาดำมันวันดีแก่นไว้ยกมือไปแล้วฟังเขายังทำยกมือแก่ปากบัวไปไว้อุ้มกันลาให้บอดก่อนบอกในภายในใจใจฟังยังตัวนำหูทั้งยอมเอกนาเราคนทั้งหลายผู้นั้นจะจานภาวิสันติอันเกิดมาจากใจเองภายในจนปัจจุบันเกิดด้วยจะมีปัจจัยปัญญาดิติจังเกิดเนื่องในสาธิปัจจัยเจียวอันบัดเกิดเดือดด้วยหัวองค์ขามาองค์ขาเป็นจุดองค์ขางามจุดเดือนเป็นธรรมะที่มีตั้งดีและด้วยกาปัมมนาปาโลหิติจามุปาโลหิตาจันปัจเกิดถึงตาตามมาด้วยพร้อมด้วยการลงทุนการเจนาที่กับพวกการไปดำด้วยองค์ขาและอาคันนาจาพิจาปาของนันทาพิเสียงทุติกินเบียนวันที่ผลทำพิมละพังพิมวันทุเบียนคนหลายที่อยู่ด้านที่ปัจจาตันหูไหลโมนาปาเวรตามาเป็นหัวที่บ้านเรือนอยู่ทุกป่าที่งามมาจากการรู้พวกการมีเราของไหลแต่จันทร์มีลูกหลานความเติมตามผู้สานน้ำเกิดลาดน้อมกระทำลายอมเป็นอาตัวคนทั้งหลายถ้าทำลายใจจะลาท่านเป็นคนก่อนจะโดนมาเกิดในฐานว่าเดือดร้อนถึงสาธุสุขิไม่มีเกี่ยวกับมีความเกลียดทุกยิ่งอาคามิสันติก่อนที่จะลงมาพร้อมกับเราอาดิยามิไตบุญเดปันอาคาธรรมังปริสันติก่อนจะได้บุญนังธรรมเจตนาบุญยิ่งมาก็ได้ตัณหาได้ธรรมมาปัมปัจจนาต่างยากับตั้งวัจนะเป็นบทนั้นใจวิเศษต่อไปเหตุ
ยีนามวาทุนทั้งหลายวงใจมีใจมาไปอยากที่นาพระเจ้าอยากมีใจมาไปยังก็เพิ่งมาทำถูกงานตั้งใจฟังยังกุศลมาเป็นเรื่องหลายวันหนึ่งวันเราได้จะตาไปมาพุทธาจะได้กันมาคำก่อนนะก่อนมีเรื่องมาเป็นจะได้จะได้ทั้งนี้ทั้งหมดเลยเดี๋ยวก็ต้องเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวเลย จบแล้วจบแล้วจบเรียบดีกว่าไง